มาดูรถในตำนานนะครับ Vespa Super 150แท้ๆนะครับก็จริงเลยถ่ายวิดีโอเนี่ยสภาพนี้กิฟนะครับเห็นใครขี่เวสจะรู้ว่าผสมมอเตอร์ลูปกันสนุกสนานทีเดียวสภาพนี้100,000นะครับสตาร์ทโป้งเดียวติดนะครับไฟเลี้ยวไม่มีนะกิ๊บหายากนะครับรถคลาสสิกก็ดูไว้นะครับสายคลาสสิกมีไว้สักคันไม่เสียหลายนะบอกว่าเป็นสปริงนะครับเฮ้ย